ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนเจอกันกับเต้นและก็ช่อง Ich bin นฤศพงศ์อีกแล้วนะครับเคยไทยเยอรมันวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวในตัวเมืองกันอีกครั้งนะครับแต่วันนี้เราจะพากันไปที่เมืองมาเซ่ประเทศฝรั่งเศสแต่ว่าตอนนี้นะทุกคนคือเต้นเนี่ยยังต้องเรียนอยู่นะครับผมยังมีคิวที่จะต้องเรียนอยู่ตั้งแต่9โมงเช้าจนถึงเที่ยง15นาทีนะคะก็เดี๋ยวขออนุญาตเรียนก่อน แล้วก็หลังจากเรียนเสร็จเนี่ยเต้นก็บอกว่าให้อเล็กเนี่ยเตรียมตัวทุกคนให้พร้อมเลยนะพอเลิกเรียนปุ๊บเราจะขับรถออกทันทีนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องขับรถไปประมาณ40นาทีโดยประมาณนะครับจากที่นี่ Aix-en-Provence นะครับไปที่เมืองมาเซ่นะครับโอเคเรียนเสร็จแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันดีกว่าตามมาเดี๋ยวเราจะไปกันที่มาเซ่มานั่งทำอะไรตรงนี้จ๊ะก็นั่งคอย พร้อมไปเที่ยวหรือยังคะพร้อม พร้อมกับลูกแม่ตอนนี้เรามาถึงที่มาเซกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เอารถไปจอดไว้ตรงที่จอดรถที่อยู่ใกล้ๆกับตัวมิวเซียมนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในตัวเมืองกันนะครับก็เมืองมาเซนะครับทุกคนจากที่หลายๆคนน่าจะรู้กันคือเมืองนี้เขาเป็นตัวเมืองท่านะครับผมมีเรื่องของตัวพื้นที่ที่ติดทะเลมีท่าเรือขนาดใหญ่ใช้สำหรับพวกเรือสินค้าขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีที่จอดพวกเรือท่องเที่ยวต่างๆนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นในตัววิดีโอตอนแรกนะก็เดี๋ยวเราเข้าไปเดินในตัวเมืองดูกันว่าในพื้นที่ตัวเมืองเป็นยังไงบ้างตอนนี้เรากำลังเดินไปที่มหาวิหารเดลามาชัวนะครับผมซึ่งเป็นวิหารใหญ่เลยนะทุกคนที่ตั้งอยู่ตรงท่าเรือของตัวเมืองนะครับผมซึ่งตัวมหาวิหารตัวนี้สร้างเสร็จตั้งแต่ปี 1893 เลยนะเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูกันว่าตัววิหารของเขาหน้าตาเป็นยังไงแล้วก็มีความสวยงามขนาดไหนนะครับตอนนี้เรายืนกันอยู่ที่ลานหน้าตัวมหาวิหารนะคะทุกคนสวยมากแล้วก็อลังการมากเขาให้เราเข้าไปข้างในได้ด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวขอดูก่อนว่าเราสามารถที่จะเข้าไปได้เลยหรือว่าต้องซื้อตั๋วซื้อบัตรอะไรหรือเปล่านะครับนั่นก็เป็นในส่วนของตัวมหาวิหารนะทุกคนใหญ่มากสวยมากนะครับแล้วก็แบบ เอ่ออธิบายไม่ถูกอะทุกคนต้องเข้ามาดูกันเองนะว่ามันสวยอลังการขนาดไหนเดี๋ยวถามเอดีกว่าเป็นยังไงบ้างวิหารสวยไหมสวยมาก
เข้าไปข้างในแล้วแบบสวยสงบมาก แล้วก็แบบมีเสียงเขาเรียกอะไรเสียงมันเสียงร้องเพลงเนาะเสียงบทสวด ใช่ เพราะเหมือนกันนะครับทุกคนใครมาอย่าลืมแวะมานะทุกคนต้องมาดูจริงๆสวยมาก สวยค่ะสวย ตอนนี้กำลังเดินอยู่ในเมืองนะทุกคนซึ่งอากาศตอนนี้ก็น่าจะเป็นช่วงบ่ายกว่าๆแล้วก็ร้อนมากจริงๆคือแดดจัดมากบอกว่าสงสัยจะต้องหาซื้อแว่นนะเพราะว่าแสบตานะครับแต่ว่าเดี๋ยวเหมือนอเล็กก็ยังบอกว่าเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในเมืองก่อนแล้วก็ลองไปหาตัวร้านที่เราจะนั่งได้นะครับก็เดี๋ยวหาร้านที่จะสามารถพักกินน้ำกินท่ากินขนมตรงนั้นนะฮะเป็นยังไงบ้างคะ หอบค่ะ เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยแต่สนุก ตอนนี้เดินขึ้นเนินทุกคนคือเป็นเนินที่แบบสูงมากโอ้ my god เดี๋ยวจะสามีก็ไม่รู้ว่าเดินไปไหนแล้วก็เดินขึ้นเนินไปเหมือนกันนะคงจะอยู่ข้างหน้านี่แหละโอ้ยได้อากาศเย็นสบายละตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณท่าเรือของตัวเมืองนะครับทุกคนร้อนมาก ร้อนแบบไม่หวั่นไม่ไหวมากร้อนแบบจริงแบบจังนะฮะก็เห็นเขาบอกว่าเขามีแพลนว่าเขาอยากจะมาหาอะไรกินแถวๆนี้นะครับแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าเป็นร้านอะไรนะครับก็เดินกันมาเรื่อยๆทุกคนวันนี้น่าจะเดินไปเกิน5กิโลแล้วมั้งโอ้แต่ว่าสวยนะสวยท่าเรือสวยมากแล้วก็แบบพวกพื้นหลังต่างๆนะของเมืองนะทุกคนแบบมีภูเขามีตึกอาคารต่างๆเป็นตึกเก่าสวยมากเลยเป็นยังไงคะ สนุกยังสนุกอยู่ค่ะ เหนื่อยนะ แต่สนุก แต่ยังอยากดูอยู่เนาะ ใช่ เพราะว่า มั มัน น มีอะไรใหม่ๆแบบ อืม นี่ก็ไม่เคยมาเต้นก็ไม่เคยมาทุกคนนี่คือครั้งแรกเหมือนกันนะก็จริงๆมันเขาเรียกว่าอะไรคือหาทางเดินไปก็ไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราควรจะเริ่มตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย จะไปไหนต่อใช่ไหม ใช่เพราะว่าถ้าเป็นเมืองอื่นเนี่ยเราก็ยังแบบพอมีไอเดียว่าเราเอ้ยตรงนั้นสวยตรงนี้สวยอะไรเงี้ยแต่ว่าที่นี่คือแบบทุกคนคือไม่รู้อะไรเลย แล้วก็แบบเดินกันมั่วไปหมดโอ้แต่เหนื่อยแต่สวยนะ สวยใช่สนุกเดินสนุก เดินต่อ
ร้อนค่ะ ตอนนี้อยู่ร้านอาหารอีกแล้วนะครับทุกคนก็หลังจากที่เราเดินกันมาเกือบ 2 กิโล เราก็ได้เวลานั่งพักกันนะครับก็จริงๆเขาตั้งใจว่าจะมากินอาหารเย็นที่ร้านนี้นะครับผมแต่ว่าพอมาถึงเนี่ยเขาบอกว่าโอเคโต๊ะครัวที่ใช้ในการทำอาหารนะจะเปิดอีกประมาณ1 ชั่วโมงเราจะเข้ามานั่งดื่มอะไรก่อนไหมแล้วก็นั่งรอไป1 ชั่วโมงเราค่อยสั่งอาหารหรือว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจจริงๆเดี๋ยวดูก่อนว่าเรายังจะอยากรอต่อหรือเปล่านะครับแล้วก็จริงๆตอนนี้เขาก็มีเรื่องของตัวพวกขนมไอติมต่างๆให้บริการนะเดี๋ยวต้นพาทุกคนไปดูก่อน โอเคได้อาหารของเรามาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนอเล็กสั่งเป็นตัวชีสพลัตเตอร์นะครับแล้วก็มาพร้อมกับสลัดนะส่วนของเติ้ลได้มาเป็นปลาเซเวเช่นะครับผมก็จะเป็นเหมือนสลัดปลาเปรี้ยวๆนะส่วนของเอได้มาเป็นสปาเกตตี้แล้วก็เส้นแล้วก็ตัวเหมือนเป็นสเต็กไก่อะไรสักอย่างเรียกชื่อไม่ถูกนะครับแล้วก็ของแม่ได้เป็นปลาทูน่าสเต็กนะครับน่ากินมากๆเลย Also zu schmecken auch schon. Soll ich es knuspriger machen lassen? Stehst du auf mit mir? Ja. คิดค่ะ แซบปอกคะแซบนัวหรือแซบลึก ไม่นัวไม่เค็มเลย ไม่เค็มเหรอแต่ถ้ากินกับไก่อะพอดี ไม่ได้เค็ม เลิศอยู่ เลิศอยู่ได้อยู่ 3 ผ่าน ใช่3 ผ่านแล้วก็อันนี้เส้นไม่แข็งโอเคอยู่ อร่อยไหมคะคุณอ้อ อร่อยค่ะ เป็นยังไงคะรส ปลา ชาติ ไม่สุกเกินไป ก็จะหวานซอสก็ โอเคพอดีค่ะ โอเคทุกคนก็กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กำลังเดินกลับไปที่รถนะ แล้วก็เดี๋ยวเราขับรถกลับไปที่
อองพะวองนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็ถือว่าครบจบกระบวนการเที่ยวของเราเรียบร้อยแล้วนะ เอาเป็นว่าใครเข้ามาดูตัวคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เต้นด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า EP หน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย